สวัสดีครับก่อนเริ่มนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายการเขียนโปรแกรมควบคุมมอเตอร์เบื้องต้นโดยผ่านตัวรีโมทนะครับโดยที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือเพียงแค่บอร์ดขับมอเตอร์1ตัวกับมอเตอร์1ตัวเท่านั้นเองนะครับถ้าจะต้องการควบคุมมอเตอร์2ตัวนะครับที่รันบนงานโปรดักชันจริงอย่างเช่นงานรถตัดหญ้าบังคับนะครับไม่มีโปรแกรมให้นะครับเพื่อนๆสามารถข้ามคลิปนี้ได้เลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเนี่ยนะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้กันในครั้งนี้นะครับก็จะมีตัวรีโมทนะครับกับตัวรีเซิเวอร์นะครับจะใช้รุ่นไหนก็ได้นะครับขอให้เป็น 2.4 กิกนะครับอันนี้ผมใช้เป็นรีโมทของรถบังคับนะครับหรือจะใช้เป็นไฟสกายก็ได้นะครับตัวยอดฮิตนะครับต่อมาครับเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับนี้ผมใช้เป็น12โวลต์นะครับจะใช้12 24หรือ36ก็ได้นะครับเพราะตัวบอร์ดนี้นะจะรองรับได้ถึง36โวลต์นะครับต่อมาก็จะมีสเต็ปดาวตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับแปลงจากแหล่งจ่าย12โวลต์นะครับมาเป็น5โวลต์นะครับเพื่อจะไว้ใช้ในงานที่จะต้องใช้5โวลต์นะครับอย่างเช่นตัว receiver เองหรือตัวบอร์ด Arduino เองนะครับต่อมาก็จะเป็นบอร์ด Arduino นะครับจะใช้เป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้เป็น Arduino Uno นะครับแล้วก็มีตัวมอเตอร์นะครับ24โวลต์250วัตต์นะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัวบอร์ดขับมอเตอร์นะครับผมจะใช้ค่ายของ Smilotic นะครับรุ่น EVO 24120นะครับรุ่นนี้นะครับผมทำคลิปแกะกล่องนะครับรีวิวแล้วนะครับก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับเรามาดูใกล้ๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวบอร์ดขับมอเตอร์นะครับก็จะมีฝั่ง Input นะครับแล้วก็ฝั่ง Output ที่ต่อกับแหล่งจ่ายไฟแล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับ1บอร์ดนะครับขับมอเตอร์ได้1มอเตอร์นะครับถ้าจะใช้2มอเตอร์ก็ใช้2บอร์ดนะครับฝั่ง Input นะครับก็จะมีอยู่3โหมดนะครับก็จะมีโหมด Analog นะครับโหมด PWM แล้วก็โหมด RC Receiver นะครับโหมด PWM อันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโหมด RC ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับในการเลือกแต่ละโหมดนะครับก็จะมีตัว Jumper นะครับในการเลือกโหมดนะครับถ้าเราจะใช้ตัวที่เป็นตัว RC Receiver นะครับเราก็เอา Jumper นะครับจะมีหมายเลขบอกนะครับ1 2 3นะครับเราก็ถอดออกมานะครับเสียบที่2กับ3นะครับโอเคนะครับในการเลือก Jumper นะครับก็จะต้องถอดแหล่งจ่ายไฟออกทุกครั้งนะครับ2 3นะครับเมื่อเราเลือก Jumper เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต่อสายสัญญาณนะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ S ไฟบวกไฟลบนะครับเมื่อเราต่อขาสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ S นะครับบวกลบนะครับเข้ากับตัว receiver นะครับตัว receiver ของแต่ละรุ่นนะครับก็เช็คกันเอาเองนะครับก็ทำโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยฝั่งซ้ายสุดก็จะเป็นตัว S นะครับสัญญาณนะครับกลางเป็นไฟบวกนะครับขวาสุดเป็นไฟลบนะครับแล้วตัว receiver เราก็ใส่ไฟให้นะครับเป็น5โวลต์จากตัว step down ตัวนี้นะครับหรือจะใช้เป็นแบตเตอรี่เล็กๆก็ได้นะครับ5โวลต์นะครับ5-6โวลต์นะครับโอเคต่อเสร็จเรียบร้อยฝั่ง output นะครับก็ข้างล่างสุดนี้เป็นไฟบวกนะครับข้างบนเป็นไฟลบนะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นมอเตอร์นะครับขั้วมอเตอร์สลับกันได้นะครับถ้ามันหมุนไม่ถูกทางเราก็มากลับขั้วมอเตอร์ได้นะครับส่วนไฟลบไฟบวกเนี่ยต้องต่อให้ถูกนะครับถ้าเป็นบอร์ดบางรุ่นนะครับถ้าต่อไม่ถูกนี้ก็เสียเลยนะครับส่วนสีสายไฟไม่ต้องสนใจนะครับโอเคเราต่อแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราป้อนไฟให้นะครับเราจ่ายไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเปิดรีโมทนะครับเปิดรีโมทปุ๊บตัว receiver ก็รับสัญญาณจากตัวรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองปรับตัวรีโมทนะครับแค่นี้เองครับมอเตอร์ก็ทำงานแล้วนะครับเป็นโหมดที่สะดวกสบายมากเลยนะครับไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะครับก็เอาเราก็จะมีแค่ตัว receiver ของเรานะครับ channel ที่1เข้าตัวบอร์ดนะครับเราตัวบอร์ดก็ออกมอเตอร์ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับในรถตัดหญ้าของผมก็ใช้โหมดนี้อยู่นะครับเราไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับแค่นี้เองนะครับสำหรับโหมดตัว receiver นะครับ
ต่อมานะครับอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นโหมด PWM นะครับโหมด PWM นะครับมันจะเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับเพราะว่าเราจะใช้ตัวคอนโทรลเลอร์อย่างเช่นตัว Arduino นะครับเข้าในการควบคุมนะครับสามารถที่จะไปต่อยอดได้หลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นแท็ก GPS หรือจะเป็นบลูทูธบังคับด้วยบลูทูธที่ไม่ต้องใช้ตัวรีโมทนะครับก็ได้เช่นกันนะครับก็จะใช้โหมดนี้นะครับก็จะเหมาะกับผู้ที่จะสนใจในการเขียนโปรแกรมนะครับหรือนักเรียนนักศึกษานะครับก็จะใช้โหมดนี้นะครับในการเปลี่ยนโหมดนะครับเราก็ย้ายตัวจัมเปอร์นะครับเราก็ตัดไฟออกก่อนนะครับย้ายตัวจัมเปอร์นะครับมาตำแหน่งที่1 กับ 2นะครับในโหมดนี้นะครับก็จะมีอยู่4ขานะครับก็มีกาวนะครับ INB นะครับ INA แล้วก็ PWM นะครับถ้าพูดภาษาง่ายๆนะครับ PWM เนี่ยก็คือตัวเร่งสปีดช้าเร็วนะครับก็จะมีค่า0 ถึง 255นะครับช้าเร็วส่วน INA กับ INB เนี่ยเป็นตัวกับทิศทางของมอเตอร์นะครับก็จะใช้เป็นลอจิก1 กับ 0นะครับส่วนกาวนี้ก็เป็นกาวเชื่อมต่อร่วมกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับนี่ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีขา PWM นะครับสีขาวนะครับผมใช้ตัวพิน3นะครับเพื่อนสังเกตนะครับมันจะมีบอกนะครับเป็นดิจิตอล PWM นะครับแล้วมีสัญลักษณ์ที่เป็นตัวนอนยึกยืออย่างนี้นะครับเราควรใช้นะครับต้องใช้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นดิจิตอล PWM นะครับก็คือตัวพอร์ต3มี3 5 6 9 10 11นะครับที่จะใช้งานได้นะครับต่อมา INA นะครับกับ INB นะครับก็ไล่เรียงกันมาเลยนะครับก็จะเป็น4 5นะครับส่วนตัวพินที่5นะครับพินที่6สีแดงนี้นะครับเราก็เอาไปเข้า receiver นะครับอันนี้เป็นสัญขา S นะครับเพื่อนๆอย่าไปดูสีนะครับสีแดงนี่ไม่ใช่ไฟนะครับเข้า S นะครับของตัว receiver นะครับแล้วก็ไฟบวกไฟลบนะครับผมจะใช้ไฟของตัว Arduino เองนะครับเป็น5 โวลต์นะครับเรียงให้กับตัว receiver นะครับสีน้ำตาลไฟบวกนะครับแล้วก็กาวนะครับปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสีเขียวนี้ก็เป็นกาวนะครับเข้ากับบอร์ดนะครับก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเรามาดูส่วนของโปรแกรมกันนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเขียน Arduino มาเบื้องต้นนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดการใช้งานนะครับการต่อนะครับการเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเขียนนะครับโอเคนะครับตัวโปรแกรมนะครับจะมีอยู่3ส่วนหลักๆนะครับก็มีส่วนบนสุดนะครับเอาไว้เป็นการ define ค่านะครับเป็นประกาศค่าตัวแปรนะครับก็มีส่วน setup นะครับแล้วก็ตัว main โปรแกรมนะครับไว้ loop นะครับตัวบนสุดนะครับเรามาประกาศค่าตัวแปรนะครับch 1พินนะครับเท่ากับ6นี่คืออะไรนะครับเลข6ก็คือตัวพิน6นะครับถ้าเรามาดูตัวฮาร์ดแวร์นะครับตัว Arduino ของเรานะครับก็คือพอร์ตที่6นะครับตัวพินที่6เส้นสีแดงนี้นะครับต่อเข้ากับ receiver นะครับเป็นขา S นะครับออกมานะครับเข้าตัวที่6นะครับต่อมานะครับ PWM 1พินนะครับ3นะครับก็คือตัวพินที่3นะครับคือเส้นสีขาวนะครับต่อเข้ากับบอร์ดนะครับต่อเข้ากับบอร์ดขาเป็น PWM นะครับต่อมานะครับ INA พิน4นะครับแล้วก็ INB พิน5นะครับก็ขา4ขา5นะครับเข้ากับตัว INB กับ INA นะครับอันนี้ตัวพิน3นะครับ PWM 1พิน3เนี่ยนะครับถ้าดูตัวบอร์ดนะครับตัวบอร์ดเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าเป็นดิจิตอล PWM นะครับอันนี้จะกลับหัวนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวหนอนนะครับก็จะใช้ได้แค่เฉพาะตัวพิน3นะครับพิน3 5 6 9 10 11นะครับที่จะใช้งานดิจิตอล PWM ได้นะครับ
เมื่อเรากำหนดค่าตัวแปรนะครับแต่ละตัวนะครับเราจะไม่กำหนดก็ได้นะครับเราจะเอาค่าเลข6ตามตัวเลขเนี่ยไปใส่ในโปรแกรมก็ได้นะครับแต่มันจะยากต่อการที่จะมาไล่ดูแล้วก็การแก้ไขนะครับต่อมานะครับในโหมด Setup นะครับเราก็กำหนดให้แต่ละค่าตัวแปรนะครับให้เป็นอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่น ch 1พินนะครับเป็นคือพินที่6นะครับตัวนี้นะครับพินที่6ให้เป็น Input นะครับ Input เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราส่งสัญญาณจากตัว Receiver นะครับสีแดงนะครับเข้ามาที่พินที่6มันก็เลยเป็น Input นะครับต่อมานะครับ PWM 1พินนะครับคืออะไรคือ3นะครับให้เป็น Output แล้วก็ INA INB นะครับให้เป็น Output ก็คือ3 4 5นะครับให้เป็น Output ก็คือมันถูกส่งออกนะครับเป็น Output เข้าไปที่ตัวบอร์ดนะครับโอเคครับตรงนี้เคลียร์นะครับต่อมาเป็น Serial Begin 960นี้เป็นความเร็วในการรับส่งข้อมูลนะครับต่อมานะครับเข้าสู่เมนโปรแกรมนะครับตัวเมนโปรแกรมนะครับข้ามาบรรทัดนี้เลยนะครับสำคัญที่บรรทัดนี้นะครับจะมีอยู่แค่2บรรทัดนะครับที่สำคัญของโปรแกรมนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันพันอินนะครับก็เป็นการอ่านค่าตัว receiver ของเรานะครับอ่านยังไงนะครับก็กำหนดให้ ch pin 1จำได้ไหมครับ ch pin 1คือพอร์ตอะไรก็คือพอร์ต6นะครับพอร์ต6นะครับเป็น Input เข้ามานะครับให้สถานะเป็น High นะครับแล้วก็ตัว 50,000 นะครับตัว 500,000 นะครับตัว 500,000 ตัวนี้เนี่ยเป็นค่า Time Out นะครับถ้า1ล้านเนี่ยก็จะเป็น1วินาทีอันนี้ผมกำหนดให้เป็นครึ่งวินาทีนะครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันจะเป็น Time Out แล้ว Return เป็น0นะครับแล้วทั้งหมดนี้นะครับมันจะถูกส่งเข้าตัวแปร ch1 value นะครับเราก็กำหนดค่าตัวแปรเริ่มต้นซะให้เท่ากับ0นะครับมันก็จะทำการอ่านตัวค่าของ receiver เนี่ยเข้ามาที่ ch1 value นะครับอ่านยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองปริ้นค่าดูนะครับอันนี้เราลองปริ้นค่าดูปึ๊บคำสั่งในการอ่านค่านะครับก็ปริ้น ln ปริ้น line นะครับแล้วก็ตามด้วยค่าที่เราจะต้องการอ่านนะครับอันนี้เป็นenter ลงมานะครับเป็นบรรทัดหนึ่งดีเลย์ก็คือให้มันหน่วงเวลานิดนึงครับเพราะว่าถ้ามันโชว์เนี่ยมันจะโชว์เร็วมากนะครับโอเคเราก็กด Ctrl R นะครับเป็นการ compile 1ทีนะครับเขียนโปรแกรมเราต้อง compile ทุกครั้งนะครับแล้วก็ Ctrl U นะครับ upload นะครับอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Ctrl Shift M Man นะครับก็จะขึ้นเป็นมอนิเตอร์ขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นค่าที่อ่านจากพันอินนะครับเข้ามาที่ ch1 value นะครับก่อนนี้จะเป็นค่า1494ก็คือเป็นค่ากลางของตัว receiver นะครับสมมุติผมหมุนนะครับหมุนรีโมทไปทางซ้ายนะครับเห็นค่าเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นหมุนขวาก็จะมีค่าลดลงนะครับเนี่ยครับก็เป็นค่าที่จะเอาตัวเนี้ยไปเป็นตัวตรวจสอบเงื่อนไขว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะครับหมุนซ้ายอันนี้เป็นค่ากลางนะครับก็อยู่ที่ประมาณ1500 1494อะไรประมาณนี้นะครับปึ๊บโอเคเมื่อเราได้ค่า ch1 value นะครับมาแล้วนะครับเราก็จะเอาค่าตัวนี้มาทำการเช็คเงื่อนไขch1 value นะครับเท่ากับ00ก็คือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสมมุตินะครับไม่เกิดทำอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ให้ค่า INA pin low นะครับ low นี่คือเป็น0 INB 0นะครับแล้วก็ให้ analog line นะครับ PWM pin เท่ากับ0นะครับก็เท่ากับว่ามันก็จะถูกส่งข้อมูลนะครับ PWM ขาสีขาวนี้นะครับเท่ากับ0เข้าไปที่ PWM ตัวบอร์ดนะครับแล้วก็ตัว INA INB นะครับก็สถานะเป็น00นะครับเพราะฉะนั้นบอร์ดเราก็ไม่ทำงาน
ต่อมานะครับเมื่อมันเช็คว่ามันไม่ได้ถูกตกเงื่อนไขนี้นะครับมันก็จะมาเช็คเงื่อนไขนี้ต่อนะครับก็จะมาเช็ค ch1 value เนี่ยค่าสัญญาณของremote receiver ของเราเนี่ยมีค่ามากกว่า1530หรือเปล่านะครับ1530เนี่ยได้มาจากอะไรนะครับ1530ได้มาจากที่เรามาดูค่าตัวนี้นะครับเมื่อเราหมุนซ้ายนะครับตัวเลขมันก็จะมากขึ้นนะครับมากขึ้นเนี่ยแต่ถ้าเราเอาตัว149,314เนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขมันถูกสวิงไปมานะครับถ้าเราเอาค่ามาใส่เนี่ยมันก็จะไม่แน่นอนนะครับผมก็เลยเอาค่าสักค่าหนึ่งนะครับที่มันพอที่จะเริ่มต้นได้นะครับก็เลยใช้1530นะครับเมื่อเราบิดซ้ายนะครับตัวเลขเพิ่มขึ้นเข้าเงื่อนไขนะครับก็จะตกเงื่อนไขนี้นะครับในเงื่อนไขนี้นะครับตัวสำคัญก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัว map นะครับเป็นฟังก์ชัน map ก็เอาค่า ch1 value นะครับค่า1530นะครับแล้วก็ 2,000 แมปกับ0กับ255นะครับ2,000นี้ได้มาจากอะไรนะครับ2,000นี้นะครับผมลองบิดซ้ายนะครับบิดซ้ายตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับถึง19491955นะครับผมก็เลยคิดเป็น 2,000นะครับนี่คือค่าสูงสุดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเอา2ค่านะครับของตัว receiver ของเราเนี่ยไปแมปกับค่าของ PWM นะครับก็คือ0กับ255นะครับก็คือ1530เนี่ยเริ่มแมปที่0ส่วนสุดท้ายเนี่ย2,000แมปที่255นะครับแต่ทีนี้เนี่ยตัว 2,000เนี่ยนะครับเราบิดซ้ายสุดเนี่ยมันก็ได้แค่1949เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึง255นะครับมอเตอร์เราอาจจะเบาลงนิดนึงนะครับอันนี้เพื่อนๆลองไปปรับแต่งได้นะครับโอเคเมื่อเราเช็คเมื่อแมปนะครับแมปค่า receiver ของเรากับ PWM เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เป็นค่าของ PWM value มานะครับแล้วก็กำหนดให้ INA นะครับให้เป็น low ให้เป็นแล้วก็ INB ให้เป็น high นะครับให้ตรงกันข้ามกันนะครับก็จะทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนไปทิศทางหนึ่งนะครับส่วนความเร็วนะครับก็อยู่ที่บรรทัดนี้นะครับก็จะส่งค่า PWM value ให้กับ PWM 1 พินนะครับ1พินก็คือพินที่3นะครับก็คือไอ้เส้นสีขาวเราเนี่ยครับเข้าไปความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราแมปนะครับโอเคอันนี้ถ้ามันตกเงื่อนไขนี้นะครับแต่ถ้าไม่ตกเงื่อนไขนี้นะครับมาตกที่เงื่อนไขนี้นะครับน้อยกว่า1460นะครับ1460ก็ตามที่ผมอธิบายไว้แล้วนะครับก็จะเป็นค่ากลางนะครับผมหมุนขวานะครับหมุนขวาจะเห็นว่าตัวเลขเริ่มน้อยลงนะครับจากค่ากลางนะครับ1499 1487เนี่ยเริ่มหมุนขวาเนี่ยก็จะถูกตกเงื่อนไขนี้นะครับมันน้อยกว่า1460นะครับน้อยกว่า1460เป็นจริงนะครับตกเงื่อนไขนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะทำการแมปค่านะครับ1460กับ 1,000นะครับค่าที่น้อยที่สุดของที่เราหมุนขวานะครับหมุนขวาปึ๊บนะครับ1019นะครับแมปกับ255นะครับแล้วก็ให้ตัว INA เป็น High แล้วก็ INB เป็น Low นะครับตรงกันข้ามกับข้างบนนะครับมันจะทำให้มอเตอร์หมุนกลับทางกันนะครับส่วนความเร็วก็จะได้จากการที่แมปค่านะครับ0ถึง255นะครับให้เป็น PWM value นะครับแค่นี้เองมันก็จะตรงกันข้ามกันแล้วนะครับส่วนมอเตอร์จะให้หมุนไปตามที่เราต้องการหรือเปล่าเนี่ยมันมี2วิธีก็คือมาแก้ High กับ Low กับสลับขั้วมอเตอร์นะครับโอเคต่อมานะครับถ้ามันไม่ตกเงื่อนไขอะไรเลยนะครับก็มาเช็คให้มันปิดทุกอย่างก็คือให้เป็น low เป็น0เป็น0ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ดีเลย์ไปนิดนึงนะครับถ้าไม่ใส่เนี่ยมันอ่านค่าไม่ทันนะครับโอเคโปรแกรมก็มีแค่นี้เองครับเดี๋ยวลองอัปโหลดนะครับอัปโหลดเนี่ยเราเอาตัวค่าตัวนี้ออกก่อนนะครับ
เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดดีเลย์แล้วมันก็จะกระตุกนะครับมันก็จะอ่านค่ามาปุ๊บแล้วมันก็จะดีเลย์ตรงเนี้ยสักพักใหญ่ๆเลยนะครับก่อนที่จะมาเช็คเงื่อนไขเอาออกนะครับกด Ctrl R นะครับคอมไพล์เรียบร้อยกด Upload Ctrl U นะครับโอเคเดี๋ยวผมป้อนไฟล์ให้กับบอร์ดนะครับโอเคเดี๋ยวลองหมุนมอเตอร์ดูนะครับหมุนซ้ายนะครับมอเตอร์หมุนไปทางหนึ่งนะครับลองนึกถึงโปรแกรมนะครับก็คือหมุนซ้ายนะครับก็เกิดการที่ให้ตัว INB INA นะครับเป็นสถานะ1 กับ 0นะครับแล้วก็ความเร็วของมอเตอร์นะครับเกิดจากการแมปค่าของตัว receiver นะครับเข้ากับตัว PWM นะครับก็จะมีค่า0ถึง255นะครับตีต่างนะครับว่าเนี่ยมันคือ0เราเพิ่มขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8อะไรเงี้ยครับจนถึง255มันก็เกิดเป็นความเร็วขึ้นมานะครับส่วนในการหมุนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นการสลับINA กับ NB นะครับสลับ High กับ Low ส่วนค่ามันก็0ถึง255ก็เป็นความเร็วของมอเตอร์เท่านี้เองนะครับเป็นโปรแกรมควบคุมมอเตอร์เบื้องต้นนะครับสำหรับในงานโปรดักชันนะครับหรือตัวบังคับที่เป็นมอเตอร์2ตัวนะครับในรถตัดหญ้าของเราหรือเป็นรถบังคับชนิดอื่นๆนะครับแล้วก็ในตัวโปรแกรมนะครับเราก็ใส่เงื่อนไขเบิร์นเข้าไปนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราหมุนมาทางนี้นะครับตกเงื่อนไขนี้ใช่ไหมครับเราก็ใส่อีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งแล้วเราก็เปลี่ยนตัวค่าพินนะครับเปลี่ยนค่าพินเปลี่ยนค่า Channel เป็น Channel 2นะครับเข้ามาอีกแล้วให้ทำอะไรให้ High หรือ Low ให้หมุนยังไงก็ปรับแต่งได้เลยนะครับโอเคนะครับก่อนจบนะครับผมมีความคิดเห็นส่วนตัวนิดนึงนะครับสำหรับงานทำรถตัดหญ้าบังคับนะครับผมอยากจะให้โฟกัสไปที่ตัวรถมากกว่าตัวกล่องควบคุมนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีบอร์ดอย่างสมายโรแมนติกนะครับที่สามารถต่อเข้ากับ receiver ได้เลยนะครับหรือบอร์ดได้อื่นๆนะครับเช่น BTS 7960นะครับแม้ว่าตัวมันเองจะไม่มีตัวโหมดที่ต่อกับ receiver นะครับแต่ก็มีทริคในการต่อนะครับโดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งผมก็ได้นำเสนอไว้เป็นคลิปก่อนแล้วนะครับส่วนการเขียนโปรแกรมนะครับเราค่อยไปต่อยอดกันที่หลังก็ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ